สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเรื่อยเอื้อยเตื้อยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครในอนิเมะเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันปีที่1ตอนที่2คดีลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทคลิปที่แล้วเราพูดถึงคนที่หลงลืมคนสำคัญอย่างทานิไปแล้วคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแผนเล็กๆที่ไม่เล็กและคนที่เป็นนักวางแผนก็คืออากิโกะนั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อากิโกะถือเป็นเด็กฉลาดใจเย็นกล้าคิดกล้าทำถ้าแผนนั้นคิดมาดีแล้วแต่ก็อย่างที่เห็นมั่นใจแค่ไหนก็พลาดได้หลังถูกจับตัวไปอากิโกะพยายามสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวนั่งนิ่งๆรอจังหวะสบโอกาสก็รีบบอกทุกอย่างที่ตัวเองเห็นกับพ่อเด็กน้อยได้แต่รอเวลารอให้มีคนมาช่วยแต่คนร้ายตั้งใจจะส่งเธอไปต่างโลกหลังจากเจรจากับพ่อของเธอเสร็จอากิโกะกลัวมากในใจคงคิดถึงพ่อสุดๆ อาจมีความคิดแวบเข้ามาด้วยว่าไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ได้อยู่กับพ่อไปแล้ว ในตอนที่อากิโกะกำลังหมดหวัง โคนันกับจัมโบ้ก็เข้ามาช่วย อากิโกะดีใจ ตกใจ และแปลกใจไปด้วย ดีใจที่มีคนมาช่วย และใครคนนั้นก็พาจัมโบ้มาด้วย ตกใจที่เด็กแปลกหน้าเข้ามาในโกดังพร้อมกับจัมโบ้และแปลกใจที่พ่อกับตำรวจยังไม่มา ตอนที่กำลังทำความรู้จักกัน จัมโบ้ก็วิ่งหนีไปเพราะถูกคนร้ายตี สถานการณ์แย่ลงแต่อากิโกะทำอะไรไม่ได้ เป็นห่วงโคนันด้วยกลัวด้วย โชคดีที่รันเข้ามาช่วยทัน ทุกอย่างคลี่คลาย คนร้ายถูกจับ อากิโกะปลอดภัย พอกลับมาถึงบ้าน อากิโกะก็สารภาพทุกอย่างกับพ่อ ทั้งเศร้าทั้งโกรธที่พ่อทำแต่งานไม่มีเวลาให้ เด็กน้อยคิดว่าถ้าบริษัทของพ่อหยุด ทั้งสองจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ตรงนี้อาจดูงี่เง่า สร้างเรื่องใหญ่โตเป็นอันตรายกับตัวเอง ทำให้พ่อเดือดร้อนและเครียดโดยใช่เหตุ แต่นี่แหละคือเหตุ ในมุมของผู้ใหญ่หรือทานิ เขาต้องทำงานเลี้ยงปากท้องของคนในครอบครัว ครอบครัวของพนักงานในบริษัท รวมถึงทุกคนที่ทำงานอยู่ในบ้านของตัวเอง ทานิต้องรับผิดชอบหลายชีวิต ในที่นี้รวมถึงอากิโกะ ลูกสาวของตัวเองด้วย แต่ยิ่งใกล้ยิ่งไม่สำคัญ ยิ่งใกล้ยิ่งจืดจาง ทานิละเลยลูกสาว คิดว่าพ่อบ้านสามารถดูแลลูกสาวของตัวเองได้เป็นอย่างดี อากิโกะจะไม่เป็นไร เพราะเขาก็ไม่ได้ไปไหน ซึ่งอาโซก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเหมือนที่คิดไว้ แต่กับอากิโกะเป็นคนละเรื่อง ถึงอาโซจะดูแลเธอดียังไงเขาก็ไม่ใช่พ่อของเธอ อาโซสามารถทำหน้าที่พ่อบ้านได้ดี แต่เขาไม่สามารถทำหน้าที่หรือทดแทนพ่ออย่างทานิได้ คนที่อากิโกะต้องการคือทานิ ไม่ใช่อาโซ พ่อตัวจริงไม่ใช่พ่อบ้าน ภายนอกเหมือนอากิโกะจะไม่เป็นไร แต่เชื่อว่ากว่าจะถึงขั้นคิดแผนลักพาตัว เด็กน้อยคงพยายามทำทุกอย่างให้พ่อสนใจอย่างเต็มที่แล้ว แต่ไม่ได้ผล โชคดีที่อากิโกะมีพ่อที่พร้อมรับฟังและปรับปรุงตัวเพื่อเธอ เขาวางแผนวันหยุด เตรียมตัวไปเที่ยวกับลูกสาว ใช้เวลาด้วยกันตามประสาพ่อลูก ถ้าฟังประโยคที่ทานิพูดกับอาโซให้ดี จะรู้เลยว่าเขาใส่ใจลูกสาวของตัวเองไม่น้อย เพื่อเป็นการทำโทษ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเป็นเวลา1 อาทิตย์ ไปเตรียมโปรแกรมเที่ยวเอาไว้ สถานที่ก็คือออสเตรเลียที่อากิโกะอยากไป ขีดเส้นใต้ออสเตรเลียที่อากิโกะอยากไป จริงอยู่ที่อากิโกะอาจจะบอกเรื่องนี้กับทานิ และทานิก็อยากพาลูกสาวไปเที่ยวเหมือนกัน แต่มนุษย์วัยผู้ใหญ่ก็มักจะมีคำว่าเดี๋ยวไม่ต่างจากเด็ก เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำสักที คิดว่าทานิคงเป็นแบบเดียวกัน เขาเป็นเจ้าของบริษัท ต้องสะสางและจัดการงานให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะไปเที่ยวพักผ่อนกับลูกได้ แต่งานก็คืองาน มันมีเข้ามาเรื่อยๆไม่จบสิ้น บางครั้งบางทีก็มากจนทำให้หลงลืมสิ่งสำคัญหลายอย่างไป ถึงอย่างนั้นทานิก็ยังจำได้ว่าลูกสาวอยากไปเที่ยวที่ไหน ทานิได้แต่เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยหยุด เดี๋ยวจนลูกสร้างเรื่องใหญ่โต และเกือบทำให้ทั้งสองไม่ได้เจอกันอีกตลอดชีวิต อากิโกะดีใจมากที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับพ่อ และรู้สึกขอบคุณโคนันมาก ขอบคุณที่เข้าไปช่วยเธอในเวลาคับขัน ขอบคุณที่ทำให้เธอสามารถพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจกับพ่อได้ และขอบคุณที่ทำให้ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกัน นุ่มฟูและอบอุ่นใจขนาดนี้ นึกถึงหนังสือภาพเล่มนี้เลย อยู่ดีๆบ้านนี้ก็มีเป็ด เรื่องราวของนักศึกษาคนหนึ่งในประเทศเกาหลี เธอพบลูกเป็ดระหว่างทางกลับบ้าน เลยพาไปหาหมอและเลี้ยงดูอย่างดีเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ พอได้เห็นความพยายามและทุ่มเทดูแลลูกเป็ดของเธอแล้วมันอบอุ่นหัวใจ อ่านแล้วอมยิ้มหน่อยๆ เป็นเรื่องราวของคนเลี้ยงเป็ดที่น่ารักฮีวใจ เอ็นดูทั้งคนทั้งเป็ดเลย อยากรู้เป็นยังไง อบอุ่นนุ่มฟูแค่ไหนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ แปะไว้ให้แล้ว กลับมาที่อากิโกะ เด็กน้อยนักวางแผนที่เกือบถูกส่งไปต่างโลก ได้บอกอะไรหลายอย่างให้กับคนดูไม่ต่างจากพ่อของเธอ
อากิโกะคือเด็กโตพอที่จะรู้เรื่องแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่อากิโกะจะรู้หลายคนคาดหวังให้เด็กโตเกินวัยซึ่งเด็กหลายคนสามารถทำตามนั้นได้แต่เนื้อแท้ข้างในก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีเด็กไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดีถ้าพ่อแม่หรือผู้ปกครองไม่บอกไม่สอนที่สำคัญคือเด็กๆต้องการความรักการดูแลเอาใจใส่เรียนรู้สิ่งต่างๆทำกิจกรรมและใช้เวลาว่างร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคนที่ตัวเองรักไม่ต่างจากผู้ใหญ่อย่าเพิ่งคิดว่าลูกหลานเราจะรู้นั่นนี่เหมือนคนที่ใช้ชีวิตมาหลายสิบปีเพราะคำพูดการกระทำหรือความคิดความอ่านที่โตเกินวัยเพราะบางครั้งบางทีผู้มากประสบการณ์ก็ทำเรื่องผิดพลาดได้เหมือนกันอากิโกะเป็นตัวแทนของความมั่นใจและความผิดพลาดเด็กน้อยคิดว่าทุกอย่างดีพร้อม100%แต่ความผิดพลาดก็พุ่งเข้าใส่แบบไม่ทันตั้งตัวจริงอยู่ที่อากิโกะเป็นเด็กคิดอะไรไม่รอบคอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งสุดท้ายก็ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายแต่บางครั้งผู้ใหญ่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันไม่ใช่หรอความแน่นอนคือความไม่แน่นอนพร้อมแค่ไหนก็มีโอกาสพลาดได้เสมออากิโกะคือตัวแทนของประโยคว่าในเรื่องร้ายมีเรื่องดีอากิโกะถูกลักพาตัวไปจริงแต่เด็กน้อยได้เคลียร์ใจกับพ่อทั้งสองเข้าใจกันมากขึ้นและได้ใช้เวลาร่วมกัน2 คนพ่อลูกอากิโกะคือตัวแทนของความต้องการที่ซื่อตรงทุกคนมีความต้องการคล้ายๆกันอยากได้ความรักอยากได้ความสนใจอยากได้การดูแลเอาใจใส่และอื่นๆอีกมากมายแต่ส่วนมากเลือกเงียบเก็บไว้คนเดียวน้อยใจคิดเตลิดไปไกลกว่าความจริงผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่พังทลายแต่เป็นตัวเองด้วยจมไปกับความรู้สึกลึกลงไปเรื่อยๆจนบางครั้งคนที่เรารักและรักเราก็ไม่สามารถช่วยเราขึ้นมาได้คลิปหน้าเราจะพูดถึงคนที่ยอมทำตามทุกอย่างที่อีกฝ่ายต้องการคอยปกป้องดูแลด้วยความรักความห่วงใยทั้งหมดที่ว่ามานี่หมายถึงใครอยากรู้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าในพาร์ทของตัวละครที่เหลือจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าชอบกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ